ธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือธุรกิจ SME คือรากฐานสำคัญทางเศรษฐกิจเป็นกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศที่นับวันจะมีความสำคัญยิ่งต่อระบบเศรษฐกิจไทยด้วยอัตราการเติบโตของ SME เพิ่มขึ้นจาก 2,700,000 รายในช่วงปี 2557 ถึง 2559 เป็นจำนวน 3 ล้านรายสะท้อนการขยายตัวเชิงเศรษฐกิจอย่างมีนัยสำคัญแต่ปัญหาคือจำนวน SME กว่า 57% เข้าไม่ถึงแหล่งทุนและต้องหันไปพึ่งพาเงินนอกระบบเพื่อดำเนินธุรกิจรัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับปัญหาการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของ SME จึงได้วางกลไกการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยสนับสนุนให้ SME เข้าถึงแหล่งทุนได้ง่ายขึ้นเพื่อให้ธุรกิจเดินได้อย่างแข็งแรงโดยจัดตั้งบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสย.ตามพระราชบัญญัติบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมพุทธศักราช 2534 เพื่อทำหน้าที่เป็นนายประกันค้ำประกันสินเชื่อให้กับผู้ประกอบการ SME เพื่อให้ได้สินเชื่อตามที่ต้องการตลอด 25 ปีที่ผ่านมาบสย.คือหน่วยงานภาครัฐที่มีส่วนช่วยให้ผู้ประกอบการ SME เข้าถึงแหล่งทุนได้รับสินเชื่อเพื่อใช้ในการดำเนินธุรกิจต่อยอดและขยายกิจการมากกว่า 300,000 รายอนุมัติวงเงินค้ำประกันสินเชื่อมากกว่า 700,000 ล้านบาทโครงการค้ำประกันสินเชื่อที่โดดเด่นได้รับการตอบรับจากกลุ่มผู้ประกอบการ SME ธนาคารพันธมิตรอย่างมากเป็นโครงการค้ำประกันสินเชื่อที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2552 จนถึงปี 2561 คือโครงการค้ำประกันสินเชื่อแบบ Portfolio Guarantee Scheme หรือ PGS ระยะที่ 1 ซึ่งให้บริการต่อเนื่องมาถึงโครงการ PGS ระยะที่ 6 โครงการค้ำประกันสินเชื่อเพื่อผู้ประกอบการรายย่อยระยะที่ 1 และ 2โครงการพิเศษตามนโยบายรัฐเช่นโครงการค้ำประกันสินเชื่อSME ที่ประสบอุทกภัย FLOOD 2011 โครงการค้ำประกันสินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการรายใหม่ New Startup SME โครงการค้ำประกันสินเชื่อ SME Transformation Loan โครงการค้ำประกันสินเชื่อของบสย.นับเป็นการสร้างประโยชน์อย่างแท้จริงกับผู้ประกอบการ SME ในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนสนับสนุนธุรกิจ SME ให้เติบโตอย่างมั่นคงยั่งยืนสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ TDRI ได้ศึกษาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจจากการค้ำประกันสินเชื่อของบสย.ช่วงปี 2552 ถึง 2558 พบว่าการค้ำประกันสินเชื่อของบสย.ก่อให้เกิดผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจทั้งทางตรงและทางอ้อมรวมทั้งสิ้นจำนวน 1.74 ล้านบาทคิดเป็นมูลค่าร้อยละ 13.2 เทียบกับ GDP ในปี 2557 ส่งผลให้เกิดการหมุนเวียนเงินในระบบเศรษฐกิจสูงถึง 4.5 เท่าของวงเงินค้ำประกันแต่ละช่วงของธุรกิจนะครับก็จะเจอโจทย์ต่างกันมีบางช่วงแรกเราต้องเน้นขายเรามีเครื่องจักรแต่ขายไม่ค่อยได้เราก็ต้องทำยังไงให้สินค้าขายได้พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยบางช่วงเป็นช่วงที่เราขายดีส่วนใหญ่ขายดีเนี่ยเราก็ต้องเอาเงินมาหมุนใช่ไหมครับซื้อเครื่องจักรเพิ่มซื้อวัตถุดิบเพิ่มแต่ปรากฏว่าเราอาจจะไม่มีสินทรัพย์ไปค้ำประกันกับแบงก์อะไรนะครับก็มีบสย.เนี่ยที่มาค้ำประกันให้ทำให้เรามีเงินทุนมาหมุนเวียนทำให้ธุรกิจโตขึ้นเรื่อยๆบริษัท Dairy Cafe นะครับก็เริ่มจากเนี่ยที่เรามีประสบการณ์ทางด้านกาแฟสดเนี่ยมาประมาณ 15 ปีนะครับพอธุรกิจโตขึ้นนะครับมีความต้องการของลูกค้ามากขึ้นเราก็เลยมาเพิ่มเครื่องจักรนะครับเครื่องบรรจุซองเครื่องบรรจุกล่องนะครับแล้วก็มาตรฐานของโรงงานเช่น HACCP และ GMP Codex เพื่อการส่งออกนะครับแล้วก็มีบสย.เนี่ยนะครับมาช่วยค้ำประกันเงินกู้นะครับทำให้เรามีเงินทุนหมุนเวียนมาเพิ่มเครื่องจักรในโรงงานขยายโรงงานให้มีมาตรฐานเพิ่มขึ้นทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยเติบโตขึ้นได้อย่างก้าวกระโดดครับตรงนี้ยังไงต้องย้ำว่าขอบคุณทางบสที่ให้โอกาสให้เราได้ทำการขยับหรือทำการขายลักษณะที่เป็นมีเงินทุนหมุนเวียนมานะครับ
เอามาขยายในเรื่องของตัวเครื่องมืออุปกรณ์ในการผลิต แล้วก็มาทำในเรื่องของตัวแพ็กเกจจิ้งนะครับตัวบรรจุภัณฑ์ให้มันดูดีขึ้นนะครับแล้วก็ออกจำหน่ายได้ เป็นที่รู้จักคุณเอื้อใช้ 2 ตลาดตัวนี้คือออฟไลน์กับออนไลน์ทำให้ทอดมันปลากายคุณเอื้อสามารถที่จะกระจายเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้มากขึ้นกว้างขวางมากยิ่งขึ้นครับ จากผลงาน 25 ปีที่ผ่านมา บสย ได้ดำเนินการตามนโยบายและภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาล จึงมีส่วนสำคัญและเป็นเสาหลักในการพัฒนา SME และระบบเศรษฐกิจของประเทศ งบประมาณกระตุ้นเศรษฐกิจที่รัฐบาลช่วยเหลือ SME ผ่านการค้ำประกันสินเชื่อของบสย ช่วยให้ SME เกิด เติบโต และอยู่รอดมากขึ้น จึงเป็นการใช้งบประมาณตามวัตถุประสงค์และมีประสิทธิภาพ ก้าวเดินต่อไปของบสย จะมุ่งเน้นการสร้างและนำเทคโนโลยีมาใช้ให้สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี และแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ 12 รวมทั้งปรับใช้ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ไทยแลนด์ 4.0 และแผนดิจิทัลอีโคโนมีในการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีด้านต่างๆ มาประยุกต์สำหรับปรับปรุงกระบวนการทำงานให้มีประสิทธิภาพ สร้างผลิตภัณฑ์ค้ำประกันใหม่ๆ เพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับ SME มากยิ่งขึ้น จึงตอกย้ำการพัฒนาระบบเศรษฐกิจไทยให้แข็งแกร่ง มั่งคั่ง และยั่งยืน